เร็วๆโอ้หลังคาไปแล้วดูหนังหลังคาโอ้หลังคาโอ้ยรถรถน่ะฮ่าน่ะหลังคาไปแล้วอย่าไปอันตรายมากโอ้ไปแล้วให้มันอาจจะยาวอยู่ตอนนี้หลังคาพังหมดเลยนะคะตอนนี้น่ะพี่อาจะปิดทุกอย่างใช่ไหมพี่ปิดพี่ครับโอ้ทั้งหมดได้โอ้เดี๋ยววิ่งไปสบายสุดที่ไม้ลงวิ่งไปเลยก่อนเลยของพักก่อนเลยตอนนี้ของพังเลยไปแล้วเก่าเจ็บหัวพังไม่ได้ก็เป็นเพิ่มไม่ใช่พองกันปั๊มน้ำมันเนาะ